ท่านผู้ชมฮะมีข่าวต่างประเทศอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เกิดขึ้นที่เพื่อนบ้านเราของอินโดนีเซียอันนี้น่าตกใจมากเกิดขึ้นในจังหวัดสุราเวสีใต้ทางตอนกลางของอินโดนีเซียอันเนื่องมาจากว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ45แม่ลูกอ่อนนะฮะแม่ลูก4ผู้หญิงคนนี้มีลูก4คนอายุ45หายออกจากบ้านไปนะเขาไปดูไล่ไปดูตามเส้นทางไทม์ไลน์เขาออกไปขายอาหารในตลาดแล้วก็ไม่กลับบ้านเมื่อเย็นวันที่5มิถุนายนนะเย็นวันที่5ก็ไม่ได้กลับบ้านสามีกับญาติก็ช่วยออกตามหาก็ไม่เจอเช้าวันต่อมาเนี่ยนะฮะเช้าวันต่อมาไปพบข้าวของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อฟาริดาตกอยู่ในป่าซึ่งเป็นเส้นทางไปตลาดเนี่ยนะฮะเย็นวันที่5ไปขายของที่ตลาดเสร็จตั้งแต่ตอนเย็นแล้ววันที่5ไม่กลับมาเขาก็ตามหากันไม่เจอในเย็นวันที่5เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่6ไปตามหาอีกปรากฏว่าไปเจอข้าวของตกอยู่ในป่าซึ่งเป็นเส้นทางใช้เดินไปที่ตลาดแล้วแถวนั้นไปเจองูเหลือมอยู่ตัวหนึ่งยาวประมาณสัก5-6 เมตรโอ้โหตัวมันอ้วนกลมพองผิดปกติสามีของผู้หญิงคนนี้ก็เอะใจโอ้โหขนาดนี้เนี่ยท่านผู้ชมดูงูฮะสามีของผู้หญิงคนนี้ก็เอะใจไปขอแรงเพื่อนบ้านคนในหมู่บ้านมาบอกช่วยกันจับงูตัวนี้ผ่าท้องหน่อยผมสงสัยจริงๆว่าในท้องมันมีอะไรสงสัยว่ามันจะมีเมียผมอยู่ผ่าท้องออกมาดูปรากฏว่าเจอจริงๆด้วยฮะกินมันเขมือบคนเข้าไปทั้งคนนี่คุณนางฟาริดาซึ่งจะไปซื้อของไปขายของที่ตลาดเข้าใจว่าอาจจะเจองูเหลือมตัวเนี้ยฉกนะฮะพอฉกกัดที่ขาเสร็จแล้วก็ถูกงูมันรัดล่างจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วงูมันก็กลืนผู้หญิงคนนี้ลงไปในท้องโอ้โหโทษนะครับก็บอกว่าตอนเอาร่างของผู้หญิงคนนี้ออกมาเนี่ยตัวเนี่ยเต็มไปด้วยเมือกอะไรเต็มไปหมดเพราะเข้าไปอยู่ในท้องงูแล้วคือก่อนที่มันจะง่ำเข้าไปเนี่ยมันคงรัดก่อนใช่ไหมรัดเพราะฉะนั้นอวัยวะกระดูกอะไรต่างๆนี่ก็คือต้องแบบปกเปียกแล้วอ่อนปกเปียกแล้วถึงที่ค่อยๆรัดจนแบบกระดูกแตกจนแบบหายใจไม่ออกตายงูเหลือมกินคนโอ้โหเนี่ยมันคือเราอาจจะเห็นบ้างว่ามันกินสัตว์กินลูกหมากินวัวอะไรเข้าไปได้ใช่ไหมเห็นในคลิปบ้างแต่กินคนเนี่ยไม่ค่อยมีแต่ที่อินโดนีเซียท่านผู้ชมว่าถ้าย้อนหลังกลับไปประมาณ6 ปีที่แล้วปี2561ที่จังหวัดจัมบิมีเหตุการณ์ที่มีคนออกไปตัดยางแล้วไม่กลับมาครับนะฮะแล้วคนก็ออกตามหากันเพื่อนบ้านชาวบ้านก็ออกตามหาเสร็จแล้วชาวบ้านก็ไปพบงูเหลือมตัวหนึ่งท้องป่องเลยก็จับมาผ่าท้องดูเจอจริงๆด้วยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกไปตัดยางแล้วหายตัวไปก็ไปเจออยู่ในท้องงูเหลือมเมื่อปีที่แล้วก็มีเกษตรกรรายหนึ่งในเขตที่ชื่อว่าตินังเกียสุราเวสีใต้ถูกงูเหลือมยาว8 เมตรรัดจนเสียชีวิตนี่นะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยงูกำลังจะกลืนร่างคนนี้เข้าไปชาวบ้านมาเห็นซะก่อนก็เลยฆ่างูโอ้แต่ว่าในป่าเขางูเหลือมตัวใหญ่มากด้วยโอ้โหตัวขนาดนี้ใช่คือจากคนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคืออย่างน้อยก็ความกว้างใช่ไหมความกว้างของคนเราเนี่ยไม่น่าเชื่อมันเข้าไปในท้องงูได้โอ้มันขยายได้ใหญ่มากนะมันรัดแบบจนเละจนบี้โอ้โหกลืนเข้าไปตายเลยดีนะที่ยังเอะใจว่างูตัวสถานที่ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นที่อยู่ของงูแล้วไปเจองูตัวนี้ได้เนี่ยจึงสังหรณ์ใจนะครับเราเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะทางเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานายแพทย์นรงค์อภิกุลวณิชนะฮะบอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับได้เก็บตัวอย่างยาน้ำสำหรับเด็กส่งตรวจวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ผลการตรวจพบว่าไปเจอเอทิลีนไกลคอลเกินกว่าค่ามาตรฐานนะฮะเกินมาตรฐานในตัวทำละลายยาและเป็นสารที่ช่วยสรุปไม่ใช่เป็นสารที่ช่วยปรุงแต่งรสชาติให้ความหวานนี่นะฮะเกินกว่ามาตรฐาน
อยจึงมีคำสั่งให้ผู้ผลิตยาแผนปัจจุบันเรียกเก็บคืนยาน้ำสำหรับเด็ก 15 รายการ 31 รุ่นการผลิตออกจากท้องตลาดนี่นะฮะยาน้ำสำหรับเด็ก 15 รายการ 31 รุ่นการผลิตที่ถูกเรียกคืนนะครับนี่นะฮะมันก็จะเป็นชื่อที่ผมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองรู้จักดีอะถ้าใช้ยาน้ำให้กับลูกนะฮะนี่นะฮะเป็นยาน้ำสำหรับเด็กนะครับเจอสารปนเปื้อนเอทิลีนไกลคอลเกินมาตรฐานถ้าเด็กกินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะฮะผู้ปกครองก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะครับ15 รายการนี้อย.เนี่ยบอกนะครับว่าสารปนเปื้อนที่ตรวจพบมีปริมาณเกินมาตรฐานแต่การบริโภคที่จะก่อให้เกิดพิษเฉียบพลันจนก่อให้เกิดอันตรายอย่างรุนแรงต้องใช้ยามากถึงประมาณ500 ขวดฉะนั้นไม่ต้องวิตกหากมีอาการผิดปกติคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องหลังจากใช้ยานี้ก็ขอให้ไปพบแพทย์แต่ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคอย.ก็เลยเรียกเก็บคืนยานะฮะออกจากท้องตลาดก่อนฉะนั้นบ้านไหนก็ตามที่มียารุ่นการผลิตที่ถูกเรียกคืนก็ให้ระงับการใช้ยาเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับสถานพยาบาลนะร้านขายยาที่มีรายการยาที่ถูกเรียกคืนก็ให้ประสานไปที่ผู้แทนจำหน่ายยาจะได้ส่งคืนให้กับบริษัทนี่นะฮะคือถ้าเห็นภาพแล้วก็คงจะยิ่งร้องอ๋อเลยนะว่ายานี้เนี่ยเราเคยซื้อมาให้ลูกๆกินหรือเปล่าใช่พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าไปดูในเพจของอย.ก่อนก็ได้นะครับว่ารายการยาเหล่านี้บ้านเรารับประทานอยู่หรือเปล่าเราให้ลูกทานอยู่หรือเปล่านะฮะแต่ว่ามันมีปนเปื้อนเกินกว่ามาตรฐานแต่ว่ามันไม่ได้อันตรายมากนะเพราะว่ามันต้องกินจำนวนมากๆจริงมันถึงจะมีอันตรายมีอาการออกมามีอาการก็คืออาเจียนใช่ไหมปวดท้องแต่อย.ก็เรียกเก็บไว้ก่อนก็ดีฮะนี่นะฮะมีเรื่องตื่นเต้นนะฮะเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องรถไฟเหาะเหมือนกับรถไฟเหาะเลยมันเป็นเรื่องของเครื่องบินแต่ที่ลุ้นเนี่ยเขาบอกว่าลุ้นยิ่งกว่ารถไฟเหาะนะครับเป็นเที่ยวบินของแคนาดาที่มุ่งหน้าสู่กรุงปารีสครับประสบปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องหลังจากที่เทคออฟเมื่อค่ำคืนวันพุธที่5นะครับก็เลยทำให้จำเป็นต้องวกกลับมาลงจอดที่สนามบินนานาชาติโทรอนโตเพียสันนะครับนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยเครื่องบินโบอิ้งของสายการบินแอร์แคนาดาที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแต่ระหว่างนั้นเนี่ยสังเกตว่าจะมีประกายไฟลุกพรึบอย่างต่อเนื่องนี่ฮะบริเวณตัวลำตัวบินเห็นไหมฮะลำตัวของเครื่องบินเนี่ยมีไฟพรึบอย่างนี้เลยคือสายการบินเนี่ยนะครับก็ระบุภายหลังในถ้อยแถลงเขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะจะถูกถอดจากการให้บริการชั่วคราวเพื่อประเมินเพิ่มเติมโดยทีมซ่อมบำรุงเนี่ยและวิศวกรบอกว่าเครื่องบินโบอิ้ง777ลำนี้มีผู้โดยสารอยู่389 คนซึ่งทั้งหมดได้รับอำนวยความสะดวกนะครับพาขึ้นเครื่องบินลำอื่นสู่โทรอนโตในคืนเดียวกันแล้วซึ่งทางโฆษกของสายการบินยืนยันว่าเครื่องบินลำที่เกิดเหตุนี้สามารถลงจอดอย่างปลอดภัยแล้วมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าประกบทันทีที่ลงแตะพื้นโดยในถ้อยแถลงเนี่ยนะครับทางแอร์แคนาดาเขายืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งบรรทุกผู้โดยสารเกือบ400 คนหลังจากเครื่องบินลงจอดนะครับก็มีการตรวจสอบฉุกเฉินโดยมีการท่าอากาศยานนะครับปฏิบัติตามขั้นตอนมาตรฐานจากนั้นก็เคลื่อนไปตามแท็กซี่เวย์เทียบท่าด้วยตนเองซึ่งในเว็บไซต์ติดตามเที่ยวบินอย่าง Flight Aware เนี่ยพบว่าเครื่องบินลำนี้ออกจากท่าเทียบตอนช่วงหัวค่ำ2:46 นาทีแล้วก็วกกลับมาจอดที่สนามบินเพียสันตอน3:50ซึ่งจริงๆมันต้องไปไกลกว่านี้แต่ปรากฏว่ามันเกิดความขัดข้องแต่ก็ไม่มีใครเป็นอะไรแต่ก็ทราบ
ร้างความตระหนกตกใจและสร้างความตื่นเต้นให้แก่ผู้ที่พบเห็นโดยเฉพาะคนที่โดยสารอยู่บนเครื่องบินนะฮะคือทั้งเสียงทั้งแสงและยิ่งตอนโพเพด้วยแบบโอ้โหนี่นะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ถ่ายไว้ได้แล้วก็มีการรายงาน ครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ